ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาพากย์เสียงกันนะคะ คุณยายบอกฉันเสมอว่าความงามสามารถพบเจอได้ แม้แต่ในที่มืดมนที่สุดน่าเสียดายที่ฉันว่ากระจกเก่าๆดูครึมบานนี้ไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยหงุดหงิดนะตอนที่2อย่างที่มันเคยเป็นใส่ชุดนี้แล้วดูงุ่นง่ามจังฉันควรจะทาปากหรือแต่งหน้าสักหน่อยบอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกยังไงที่จะโชว์ผิวขนาดนี้ฉันตั้งใจพิสูจน์อะไรดูฉันสิพยายามแต่งตัวสวยเพื่อผู้ชายที่มีแฟนเป็นถึงแฟชั่นดีไซเนอร์ไฟแรงนะเนี่ยนะอันนี้เสียงเปลี่ยนเอาไหมทำไมนะเหรอฉันว่าเธอคงผ่านสัมภาษณ์ฉลุยและผลงานการออกแบบของเธอก็คงได้รับการยอมรับและในตอนนี้ฉันมันโง่ที่พยายามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเธอแต่ความจริงมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปรียบเทียบแล้วความสัมพันธ์ของเราก็ยังเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็นฉันไม่เปลี่ยนแปลงมันหรอกแบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อยไลล่าฉันมาแล้วค่ะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงไปยังเตรียมตัวไม่เสร็จหรอฉันไม่ได้มาเร็วเกินไปเนาะหรือว่าฉันมาสายนี่6 โมงแล้วหรอยังนาฬิกาเรือนนี้มันตายไปตั้งนานแล้วจำไม่ได้หรอหวัดดีอะไรชุดสวยนี่แต่ว่าเธอมั่นใจนะว่าจะใส่ชุดนี้ไปขี่จักรยานสะดวกนั่นสิไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ฉันขอขึ้นไปเปลี่ยนชุดก่อนนะไม่เป็นไรไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกดูดีออกงั้นเปลี่ยนเป็นที่ไปเดินเล่นแทนไหมล่ะเราจะได้ถ่ายรูปกันก่อนพระอาทิตย์ตกด้วยฉันเหลือบไปเห็นทะเลระหว่างที่มานี่วิวมันสวยมากเลยนะฉันว่ามันต้องสนุกแน่เธอว่าไงเริ่มและนางเงือกเนี่ยนะเอาสิฟังดูเยี่ยมไปเลยงั้นเดี๋ยวฉันขึ้นไปเอากล้องก่อนนะโอเคเหมือนที่บอกไงทุกอย่างมันเป็นอย่างที่เคยเป็นเอามาแล้วไปกันที่รักมันต้องไปได้ดีหายใจเข้าลึกๆโอเคไหมหนูกำลังพากย์เสียงอยู่นะพากย์เสียงตามเนี้ยมันเป็นตัวหนังสือให้หนูอ่านเวลาหนูพากย์อะไรแปลกๆก็อย่าโทษหนูนะปู่ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ไปนอนไปที่ไหนอ่ะน่าจะนอนตัวนี้สบายออกนอนบนกระดานแล้วก็เอาหมอนมานอนนอนตรงนี้สบายดีออกแป๊บนะ
งาขอพากย์เสียงน้องขอพากย์เสียงก่อนน้องขอพากย์เสียงก่อนงานออกแบบของเธอมันดีเกินไปสำหรับที่นั่นเดี๋ยวเธอก็ได้งานที่บริษัทอื่นเองให้ฉันไปรับไหมรู้สึกไม่ดีเลยไม่ต้องให้เธอกลับบ้านเองในเวลาแบบเนี้ยตอนนี้อยู่กับเลไลอันนี้ติดชื่อเลไลไอเลไลเป็นตัวละครฝาแฝดของมารุจังอ่ะติดตัวละครในจินตนาการตัวเองเฉยเอาใหม่อะไรล่ะเดี๋ยวฉันลองถามเขาดูว่าฉันจะเลื่อนนัดคืนนี้ออกไปได้ไหมอย่าให้ฉันเป็นคนที่รั้งเอาไว้เลยตอนนี้อาเซียต้องการซอนเกือบผู้โยนและซอนมากกว่าใครไปหาเขาเถอะนะใช่ผู้โยนนี่ไปเอาวีเลยไลล่าเขาโอเคล่ะรออยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวฉันไปรับรักเธอนะอาเซียไว้เจอกันทำไมหนูต้องพากแบบนี้ด้วยเนี่ยโคตรเบื่อโอ้ย6 นาทีแล้วเนี่ยซอนพูดถูกวิวทะเลมันสวยจริงๆเป็นอย่างที่มันเคยเป็นใช่ไหมไม่เป็นไรไม่สวัสดีค่ะเจ้าเปลี่ยนเป็นทะเลเจ้าเปลี่ยนเป็นแสน้ำเจ้าเปลี่ยนเป็นกระแสน้ำเพื่อซ่อนน้ำตาอันเดียวดายเหรอโอ้ยตอนนี้จบสักทีโอ้ยพาตั้งนานไหมอกหักเลยค่ะตัวท้ายก็จะ